คนพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะใน We Fly Far นี่นิวค่ะเบนครับวันนี้ค่ะเบนเราจะมาตอบคำถามค่ะตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นนิดหน่อยครับ เราจะมีรวบรวมคำถามมา10คำถามนะคะคำถามง่ายๆที่คำตอบไม่ง่ายเลยค่ะเบนต้องตอบยากๆเหรอครับคือบางคำถามอะค่ะเบนนี่นิวฟังแล้วนี่นิวเองไม่รู้คำตอบเลยค่ะโอ้โหเบนก็โดนถามหลายอย่างที่แบบไม่เคยนึกถึงมาก่อนนะโอเคค่ะงั้นตอนนี้นะคะเราก็รวบรวมมาแล้วนะคะ10คำถามนะคะพร้อมตอบไหมคะเบนพร้อมครับงั้นไปเลยค่ะคำถามข้อที่1ค่ะเบนเครื่องบินมีกุญแจหรือเปล่าคะเครื่องบินเล็กมันจะมีกุญแจเหมือนรถยนต์เลยนิดนิวครับเพื่อที่จะเปิดประตูและต่อแบตเตอรี่กับระบบไฟฟ้าของเครื่องบินครับและเครื่องบินใหญ่ก็ไม่มีกุญแจครับอ้าวอย่างนี้ถ้ามีคนมาขโมยเครื่องบินเราอะคะเบนคือส่วนใหญ่เครื่องบินใหญ่มันจะจอดที่เขตที่ปลอดภัยครับเช่นที่สนามบินสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองมันจะมีรั้วรอบสนามบินครับก็มันจะปลอดภัยครับและทุกคนที่เข้าออกต้องมีบัตรพนักงานด้วยครับนี่นิวนอกจากบัตรพนักงานครับมันจะมีกล้องที่จุดเข้าและออกครับเขาก็คิดว่ามันปลอดภัยพอที่จะไม่มีกุญแจสำหรับเครื่องบินใหญ่ครับว้าวโอเคงั้นปลอดภัยแน่นอนเครื่องบินไม่หายนะคะมาถึงคำถามข้อที่2ค่ะเวลาเรากดชักโครกบนเครื่องบินจะไปไหนต่อคะคือ70 ปีที่แล้วถ้าเกิดเรากดชักโครกบนเครื่องบินมันจะออกจากเครื่องบินทันทีเลยครับนี่นิวโอ้ my god แต่สมัยนี้ครับเขาเปลี่ยนระบบครับและสมัยนี้ถ้าเกิดเรากดชักโครกบนเครื่องบินครับมันจะดูดเข้าไปในถังข้างหลังเครื่องเลยครับนี่นิวอ๋อก็คือมีถังเก็บแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ใช่ครับนะคะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะตอนนี้เรามีถังเก็บแล้วค่ะไม่ได้ปล่อยออกมาข้างนอกแล้วนะคะและนี่นิวเคยสังเกตว่าชักโครกบนเครื่องบินมันจะไม่เหมือนชักโครกที่อยู่ที่บ้านเราครับใช่ค่ะนี่นิวเคยสังเกตค่ะเพราะว่ามันจะเวลากดแล้วมันไม่มีน้ำใช่ครับชักโครกบนเครื่องบินครับเพื่อที่จะลดน้ำหนักครับมันใช้ความดูดของอากาศครับแทนที่จะใช้น้ำครับมาถึงคำถามข้อที่3ค่ะอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะคะเบนกับคำถามที่ว่าทำไมเราต้องปิดโทรศัพท์มือถือบนเครื่องบินด้วยคะสรุปว่าโทรศัพท์มือถือไม่มีผลกับระบบการบินเลยครับนี่นิวอ้าวทั้งนั้นแล้วทำไมต้องปิดโทรศัพท์ด้วยอะคะคือเขาสร้างกฎหมายนี้เพื่อที่จะให้เราสังเกตสิ่งแวดล้อมเราเลยครับถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติเราสามารถแจ้งลูกเรือได้เลยครับก็คือให้เราระแวดระวังสิ่งรอบข้างนะคะระหว่างเครื่องขึ้นเครื่องลงค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนนะคะกรุณาช่วยปิดโทรศัพท์มือถือด้วยค่ะมาถึงคำถามข้อที่4ค่ะอันนี้เป็นคำถามที่น่าเศร้าสลดอีกหนึ่งคำถามของคนในวงการการบินนะคะกับคำถามที่ว่าตอนนี้ MX 370อยู่ที่ไหนคะจากหลักฐานที่เราได้มาจากบริษัท Inmarsat ครับที่จับสัญญาณสุดท้ายว่าเครื่องบินน่าจะอยู่แถวมหาสมุทรอินเดียครับนิวมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะกับคำถามข้อที่5ค่ะคำถามข้อนี้ก็คือ Winglet คืออะไรคะWinglet คือปลายของปีกที่ชี้ขึ้นไปครับนิวและมันจะลดแรงรากของเครื่องบินและมันจะเพิ่มแรงยกของเครื่องบินครับนอกจากนั้นมันจะสามารถประหยัดน้ำมันประมาณ 4% ได้ครับและมันจะลดแรง turbulence ด้วยครับมาถึงคำถามข้อที่6ค่ะคำถามนี้นะคะก็คือเครื่องบินสามารถเข้าเกียร์ถอยหลังได้ไหมคะเครื่องบินเล็กสามารถถอยหลังได้ครับเช่นเครื่อง ATR 72ครับถอยหลังได้ครับเนื่องจากมันใช้เครื่องใบพัดครับแต่เครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นไม่สามารถทำได้ครับปกติเครื่องแบบนี้มันต้องใช้เครื่องลากครับเพื่อที่จะถอยหลังครับมาถึงคำถามข้อที่7ค่ะคำถามนี้ก็คือทำไมผู้โดยสารต้องขึ้นเครื่องบินจากฝั่งซ้ายเท่านั้นคะผู้โดยสารต้องขึ้นเครื่องบินจากด้านซ้ายเพราะว่า3เหตุผลครับเหตุผลแรกคือมีประตูโหลดกระเป๋าสัมภาระใต้เครื่องบินครับและประตูวันนี้มันจะเปิดออกไปข้างนอกครับและมันอาจจะขวางทางของสะพานเทียบเครื่องบินได้ครับและเหตุผลที่2คือส่วนใหญ่พื้นที่ด้านขวามันจะมีอุปกรณ์ทำอาหารครับเช่นโอเว่นครับและมันจะจำกัดที่ผู้โดยสารสามารถขึ้นบนเครื่องได้ครับเหตุผลที่3คือด้านขวามันจะมีรถเติมน้ำมันครับและรถนี้มันจะมีสายท่อน้ำมันและสายไฟฟ้าออกมาครับแล้วเขากลัวผู้โดยสารอาจจะโดนครับก็สรุปว่าเขาทำเพื่อความปลอดภัยครับนิวมาถึงคำถามข้อที่8ค่ะว่าทำไมต้องมีนักบิน2คนคะเห
เหตุผลที่ต้องมีนักบิน 2 คนคือแบ่งหน้าที่กันเพื่อไม่ให้นักบินเหนื่อยเกินไปครับในสถานการณ์ธรรมดา1คนเขาจะบินครับคุมการบินและอีก1คนจะคุยวิทยุครับและในสถานการณ์ฉุกเฉินครับ1คนจะบินและอีก1คนจะพยายามมาแก้ไขปัญหาครับและอันที่3คือกระทันหันสมมติว่ามี1คนป่วยหรืออาหารเป็นพิษจะมีนักบินสำรองครับก็คือความปลอดภัยเองครับมาถึงคำถามเกือบสุดท้ายของเรานะคะกับคำถามข้อที่ 9 ค่ะว่านักบินสามารถสักได้ไหมคะนักบินสามารถสักได้ครับแต่เมื่อใส่ยูนิฟอร์มจุดที่คุณสักครับไม่สามารถมองเห็นได้ครับกฎนี้มีเพื่อความเป็นมาตรฐานและความน่าเชื่อถือของนักบินครับมาถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วค่ะว่าเครื่องบินต้องห่างจากเครื่องบินลำอื่นบนท้องฟ้าเท่าไหร่คะเวลาเครื่องบินเทคออฟกับแลนดิ้งครับเครื่องบินข้างหลังต้องห่างกันเครื่องบินข้างหน้าประมาณ2 นาทีครับแล้วเวลาอยู่บนท้องฟ้าครับต้องห่างกันอย่างน้อยประมาณ10 กิโลเมตรครับและถ้าความสูงคนละระดับครับต้องห่างกันประมาณ300 เมตรครับครบไปแล้วนะคะสำหรับ10คำถามที่เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะบางคำถามเนี่ยนิวยังไม่รู้คำตอบเลยนะคะเบน จริงๆมีมากกว่านี้ครับแต่วันนี้ไม่มีเวลาอธิบายทั้งหมดครับไม่เป็นไรค่ะไว้คราวหน้าเรามาตอบคำถามใหม่นะคะสำหรับผู้โดยสารท่านไหนนะคะที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการบินนะคะสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยค่ะมาถามนิวกับเบนได้เลยนะคะเดี๋ยวนิวจะให้เบนไปหาคำตอบเองค่ะดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย